อ๋อโอ้แล้วนะคะบัวลอยนะคะตัวนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์จระเข้นะคะก็วันนี้จะมีอาบน้ำจระเข้นะคะนี่นะคะด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะจระเข้ตัวใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตรงข้างด้านหน้านี้ก็จะมีเป็นแบบผาปางเปิดโล่งนะคะที่วัดลำบัวลอยค่ะขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีสิ่งที่มัวหมองนะครับเรื่องราวของพุทธศาสนาเรื่องราวของพระสงฆ์นะครับจะไม่มีเนาะเรื่องของพุทธศาสนานั้นจะไม่มีมัวหมองอยู่แล้วเพราะว่าพระพุทธก็คือพระพุทธนะครับก็จะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์ถ้ำจระเข้พิโทนนะคะ This is not a dream.